ริ่มวันนี้พายุฤดูร้อนรอบใหม่ภาคอีสานด่านแรกกรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 4อัปเดตรายชื่อจังหวัดเสี่ยงแยกสีเหลืองและสีแดงทั้ง3วันพร้อมประกาศเตือนคลื่นลมแรงค่ะและจับตาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุในทะเลอันดามันรวมทั้งสัญญาณการเข้าสู่ฤดูฝนค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติคลิปนี้